สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนการแสดงออกถึงความไม่มั่นใจภาษาอังกฤษคือ maybe แล้วก็ probably คุณอาจจะรู้แล้วคำว่าอาจจะกับคำว่าน่าจะแต่ว่าที่จริงแล้วมีวิธีการพูดมากกว่านี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิดีโอนี้คำแรกคือคำว่าอาจจะนี่เป็น direct translation ของ maybe อาจจะใช่ maybe it's right อาจจะไปพรุ่งนี้ maybe I'm going tomorrow เขาอาจจะไม่เข้าใจ maybe he didn't understand เกาหลีอาจจะหนาว Korea maybe cold ฉันอาจจะเข้าใจ I maybe understand maybe I understand มีบางคนชอบพูดว่าบางทีอาจจะแต่ว่าความหมายเหมือนกันนะคะบางทีไม่ใช่ sometimes นะบางทีอาจจะคือ maybe ตัวอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะไม่รักเรา maybe he doesn't love me maybe he doesn't love us บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ maybe he didn't understand คำว่าอาจจะเหมือนกับ 50% มั่นใจแค่ 50% มีอีกคำหนึ่งค่ะที่มีความหมายว่า maybe เหมือนกันซึ่งเป็นคำที่ใช้บ่อยแต่ว่าใช้ในภาษาพูดแล้วก็จะหาไม่เจอในหนังสือภาษาไทยนั่นคือคำว่ามั้งเขาชื่ออะไรอ่ะชื่อปีเตอร์มั้ง What is his name? Maybe it's Peter. I think it's Peter but I'm not sure. วันนี้วันอะไรอ่ะวันอังคารมั้งไม่มีนาฬิกา What day is today? Maybe Tuesday. I don't have the watch. I don't know. ไม่รู้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้สิ1,000 บาทมั้งHow much is this computer? I don't know. Maybe 1,000 บาทส่วนมากจะใช้ในการตอบคำถามมีคำถามมาแล้วก็ตอบมั้งแต่ว่าใช้บ่อยมากเกินไปไม่ดีนะคะเพราะมันเหมือนกับไม่แคร์อย่างเช่นนาฬิกาตัวนี้เท่าไหร่500 บาทมั้งก็เช็คสิทำไมไม่เช็คอ่ะ How much is this watch? Maybe 500 baht. Yeah, go. So check it. Why don't you check it for me? ถัดไปคือคำว่า probably คือประมาณ 70% ความเป็นไปได้ 70% ตัวอย่างนะคะวันนี้ฝนน่าจะตก I think it's gonna rain today. Rain probably will fall. คนส่วนมากชอบพูดว่าน่าจะฝนตกแต่ว่าไม่ใช่นะคะฝนน่าจะตก rain probably fall เขาน่าจะอยู่ที่นี่นะ he's probably living here เขาน่าจะรู้นะ he probably knows it คำถัดไปที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าน่าจะคือคงจะเขาคงจะรู้แหละ he probably knows it เขาคงจะสอบผ่านHe will probably pass the test. พรุ่งนี้ฝนคงจะตก The rain will probably fall tomorrow. คำว่าคงจะและน่าจะใช้สลับกันได้นะคะคำสุดท้ายของวันนี้คือคำว่าถ้าจะเหมือนกับ seems like judging from the appearance คำนี้แสดงถึงความเป็นไปได้ประมาณ 85-90%ตัวอย่างนะคะฝนดูท่าจะตกเพราะว่าเมฆครึ้ม It seems like it's gonna rain because I see the clouds are getting dark วันนี้เจ็บคอมากเลยเจ็บคอดูท่าพรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ได้ I have a really sore throat. It seems like I can't go to work tomorrow.
ดูท่าจะไปทำงานไม่ได้ เรามาดู common mistakes กันนะคะ สมมุติมีคนถามว่าใครจะชนะ Who's going to win อาจจะ Grace maybe Grace คำนี้ผิดนะคะ ต้องพูดว่าอาจจะเป็น Grace maybe it is Grace เป็น Grace หรือว่า Grace อาจจะชนะเหมือนกับคำว่าฝนอาจจะตกเหมือนกับแพทเทิร์นเดียวกับคำว่าเขาอาจจะไปคือต้องเป็น subject บวก uncertainty word บวก adjective หรือว่า verb เขาน่าจะรู้ he probably knows คำที่ผิดคือน่าจะเขารู้แต่ว่าสรุปง่ายๆนะคะ maybe คืออาจจะ probably คือน่าจะเพราะฉะนั้นฝึก2คำนี้ให้เก่งก่อนแล้วก็คำอื่นๆค่อยตามมาทีหลังขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็ถ้ามีใครสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำว่ามั้งลองเข้ามาดูใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะเขียนไว้ใน description ในนั้นเราจะมาฝึกเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนใช้คำว่ามั้งได้เหมือนกับคนไทยขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ